ห้งกว่าถุงมือวะเอาเกือบโอ้ยลมแห้งจนน้ำมูกไหลโอ้ยอีไอ้มึงเห็นยังนี่แห้งโคตรแห้งโคโอ้ยต้นหลอกพีกน้ำล้นแล้วอีไอ้ยุดนะฮะ3,900น้ำยุดแล้วนี่นะจะแม่นเด้โคตรมันให้กูแน่คอยดึงลงเด้อฮะเด้อมันแห้งแล้วมันจะมันดีดยังกลางคืนน่ะไข้แน่มันเงียบแต่มันเย็นลมแล้วก็ค่ำมากแล้วก็หนาวข้าวโพดเฮากำลังสวย
จะหน่อยขึ้นบ้านน้องแต่จะไปต่อยอดไปทำบุญก่อนวันนี้วันพระคิดอยากทำบุญเผื่อจะมีบุญวาสนา มีคนรักคนชอบปลูกแต่เฮิงแล้วคือยังบ่ออกอยู่พี่น้องแต่ว่าออกมาแล้วต้นหนึ่งได้นี่โอ้ย40 โมงนะแดดพอดีอุ่นๆมันแก้วพี่น้องเอ้ยเอาหัวมันมาปลูกเขาอยากได้พันธุ์มันสื่อๆดอกเขาก็เลยเอาหัวมันมาปลูกเขาบอกมีเครือมันแรงเกินไปไหมลมนี่โอ้ยายยายว่างๆแล้วมามาดใหม่เด้อนี่มันสามารถขาดได้เลยได้ตอกนะนี่ลมมันตีเข้ามาจากสี่มาดกลางน้ำมาดกลางแล้วก็มาดเสริมทั้งเทิงนะแรงจริงๆจับกล้องสิบอยู่บ่อตัวนั้นเด้มึงใส่หรือยังลมแรงร้ายกระต้านท่านมาไว้ได้นี่ปวดโผล่อีลมมันกระถือต้นมะพริกกระโอ้ใช่ไหมเด้พี่น้องป้องปลายมาหอนี่ก็สิได้เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้สักก่อนเด้อ